อัปเดตข่าว Apple ครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของรายได้ของ Apple จะเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็มีข่าวลือผลิตภัณฑ์ใหม่เล็กน้อยเดี๋ยวเรามาเริ่มกับข่าวแรกกันเลยก็คือ Apple สร้างประวัติศาสตร์นะครับมีมูลค่าบริษัททะลุ5ล้านล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกมูลค่าบริษัทของ Apple ทะลุ5ล้านล้านดอลลาร์นะครับเมื่อวันที่28กรกฎาคมที่ผ่านมานะโดยณวันนั้น Apple ปิดหุ้นแล้วก็เขามีมูลค่าบริษัทขึ้น5ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยในระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเขานะครับตามหลังจาก Nvidia ที่เขาเคยทำมาก่อนหน้านี้ความสำเร็จตรงนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ Apple มีมูลค่าบริษัทแตะอยู่ที่ 4.9 ล้านล้านดอลลาร์มาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นการทวงตำแหน่งนะครับบริษัทที่มีมูลค่าที่สูงที่สุดในโลกแซงจาก Nvidia นะโดยทั้ง2บริษัทก็มีการสลับตำแหน่งกันอย่างต่อเนื่องนะครับบางที Apple ก็ขึ้นบางที Nvidia ก็ขึ้นสลับกันไปกันมาแต่ณตอนนี้เนี่ย Apple ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับบริษัทมหาชนที่มีมูลค่าบริษัทสูงถึง5ล้านล้านดอลลาร์กับ Nvidia ไปแล้วนะครับ Nvidia เป็นบริษัทแรกนะครับที่มีมูลค่าบริษัทมากถึง5ล้านล้านดอลลาร์โดยเขาทำได้เมื่อวันที่29ตุลาคมปี2025ที่ผ่านมาโดยได้รับแรงหนุนจากความต้องการ GPU นะครับในการเอาไปใช้ในงานด้าน AI แล้วก็ตอนนี้นะครับ Apple กลายเป็นบริษัทที่2ที่มีมูลค่าบริษัท5ล้านล้านดอลลาร์ตามหลังมาหากย้อนกลับไปนะครับ Apple เป็นบริษัทที่สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งโดยการเป็นบริษัทที่มีมูลค่าถึง2ล้านล้านดอลลาร์เมื่อวันที่19สิงหาคมปี2020แล้วก็หลังจากนั้นไม่ถึง17เดือนนะครับ Apple ก็สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งโดยมีมูลค่าบริษัทแตะอยู่ที่3ล้านล้านดอลลาร์ในวันที่3มกราคมปี2022นะครับแล้วก็ในเวลาต่อมา Apple กลายเป็นบริษัทแรกนะครับที่มีมูลค่าบริษัทสูงเกิน3ล้านล้านดอลลาร์ในเดือนมิถุนายนปี2023โดยความต่อเนื่องตรงนี้หยุดลงนะครับโดย Apple ได้แตะระดับ4ล้านล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่28ตุลาคมปี2025ซึ่งเป็นบริษัทที่3นะครับตามหลัง Nvidia แล้วก็ Microsoft โดย Nvidia เป็นรายแรกนะครับในเดือนกรกฎาคมปี2025แล้วก็ Microsoft เนี่ยตามหลังมาในเดือนเดียวกันแม้ความสำเร็จนี้นะครับจะเกิดขึ้นในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าการปฏิบัติงานแต่การที่มีมูลค่าบริษัทเกิน5ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของ Wall Street ที่มีต่อ Apple อย่างมหาศาลเลยแล้วก็เป็นการเติบโตถึง5เท่าในรอบ8ปีที่ผ่านมาของ Apple นะครับข่าวต่อมาครับ Apple ได้ประกาศผลประกอบการไตรมาส3ปี2026ทำรายได้ได้สูงมากเป็นประวัติศาสตร์ของเดือนมิถุนายนเลย Apple ประกาศผลประกอบการไตรมาส3ปี2026ถ้าเทียบกับบริษัทอื่นเนี่ยเป็นไตรมาส2นะครับทำรายได้ไปทั้งสิ้น 19,417 ล้านดอลลาร์สูงสุดเป็นประวัติการในไตรมาสเดือนมิถุนายนนะครับ Apple ปิดไตรมาสที่3ปี2026ในวันที่27มิถุนายนปี2026นะครับทำรายได้ไปทั้งสิ้น 19,417 ล้านดอลลาร์เพิ่มจากปีก่อนหน้าประมาณ 16% นะครับทำกำไรไปได้ทั้งสิ้น 29,789 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเช่นกันถ้าเรามาดูในรายผลิตภัณฑ์เนี่ยมีดังนี้นะครับ iPhone ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 54,252 ล้านดอลลาร์ Mac ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 13,52 ล้านดอลลาร์ iPad ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 6,191 ล้านดอลลาร์อุปกรณ์สวมใส่บ้านแล้วก็อุปกรณ์เสริมทำรายได้ไปทั้งสิ้น 7,883 ล้านดอลลาร์แล้วก็บริการนะครับทำรายได้ไปทั้งสิ้น 3739 ล้านดอลลาร์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นหมดเลยยกเว้น iPad นะครับที่มีรายได้ลดลงทีมคุกนะครับเผยว่า Apple ทำสถิติผลประกอบการไตรมาสเดือนมิถุนายนได้ดีที่สุดเป็นประวัติการเลยโดยเป็นการเติบโตเป็นเลข2หลักนะครับในกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPhone แล้วก็ Mac แล้วก็รวมถึงบริการด้วยแล้วก็ Apple เนี่ยสามารถทำให้ได้เพิ่มขึ้นในทุกภูมิภาคทั่วโลกเลยยกเว้น iPad นะครับหลังจากที่ Apple ประกาศผลประกอบการแล้วนะครับทีมคุกเองเขาก็เผยนะฮะยอมรับว่า Apple จำใจขึ้นราคาสินค้าเหตุหน่วยความจำพุ่งสูงเป็นประวัติการเลยทีมคุกนะครับได้กล่าวในการประกาศผลประกอบการไตรมาส3ของปี2026นะฮะว่า Apple ไม่ได้ต้องการปรับขึ้นราคาสินค้าเลยแต่ว่าถูกบังคับให้ทำนะครับเนื่องจากต้นทุนหน่วยความจำเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดทีมคุกได้ให้เหตุผลนะครับว่าสถานการณ์หน่วยความจำในปัจจุบันเนี่ยรุนแรงมากเลยซึ่งเขาได้ใช้คำเปรียบเทียบนะว่าเหมือนกับน้ำท่วม100 ปีซึ่งส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ Apple ต้องปรับขึ้นราคา Mac แล้วก็ iPad ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อถูกถามว่า Apple ให้ความสำคัญกับการรักษาจำนวนกำไรขั้นต้นหรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นมากกว่าในการพิจารณาการขึ้นราคาสินค้านะครับทีมคุกก็เผยว่าเป็นการพิจารณาจากหลายปัจจัยร่วมกันทีมคุกเผยว่าปรัชญาในการตัดสินใจของ Apple นะฮะจะดูในเรื่องของทั้งจำนวนที่ขายได้รายได้แล้วก็อัตรากำไรจากนั้นก็ใช้ดุลพินิจนะครับทางธุรกิจในการบริหารจัดการไม่ได้ใช้สูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพื่อได้ผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงหรือมองเพียงมิติเดียวแต่จะพิจารณาทั้ง3มิติเลยนะครับในระยะยาวมากกว่าที่จะมองในไตรมาสเดียวเท่านั้นทีมคุกไม่ได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการปรับขึ้นราคา iPhone ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนปี2026นี้แต่ก็มีนักวิเคราะห์หลายรายนะครับเชื่อว่า iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max รวมถึง iPhone Ultra เนี่ยจะต้องแพงขึ้นมากๆแน่เลย
นอกจากนั้นนะครับทีมคุกก็ได้เผยเพิ่มเติมนะครับว่า Apple คาดการณ์ว่าจะต้องแบกรับต้นทุนหน่วยความจำที่เพิ่มสูงขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับแต่จะสามารถชดเชยได้บางส่วนนะเพราะว่ามีต้นทุนชิ้นส่วนที่ไม่ใช่หน่วยความจำเนี่ยลดลงนะฮะรวมถึงการมีสต็อกหน่วยความจำไว้อยู่แต่ถ้าสต็อกตรงนั้นหมดเมื่อไหร่ราคาสินค้าเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับต่อจากข่าวเมื่อกี้เลยนะครับ Apple ได้ออกเตือนผู้ถือหุ้นนะว่าปัญหาซัพพลายเนี่ยอาจจะกระทบรายได้ในไตรมาสเดือนกันยายนปี 2026 นี้ครับApple คาดว่าข้อจำกัดในด้านซัพพลายนะครับจะส่งผลกระทบต่อรายได้ในไตรมาสเดือนกันยายนปี 2026 มากกว่าไตรมาสที่ผ่านมาโดยทีมคุกเขาเผยเองนะฮะบอกว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อทั้ง iPhone, iPad แล้วก็ Mac เนื่องจาก Apple มีความยืดหยุ่นของห่วงโซ่อุปทานน้อยกว่าปกตินะครับอีกทั้งยังเจอปัญหาเรื่องกำลังการผลิตของกระบวนการผลิตชิปขั้นสูงด้วยที่ใช้ผลิตชิปของ Apple ทีมคุกระบุว่าปัญหาครั้งนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากผู้ผลิตหรือว่าซัพพลายเออร์แต่เป็นเพราะ Apple ประเมินความต้องการของตลาดต่ำกว่าความเป็นจริง iPhone และ Mac มียอดขายแล้วก็มีความต้องการที่ดีกว่าที่คาดไว้เป็นอย่างมากเลยนะครับส่งผลให้ความต้องการสูงกว่าที่ Apple เตรียมกำลังการผลิตไว้ Apple คาดว่าความต้องการสินค้าเนี่ยจะยังอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของ supply chain เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในไตรมาสเดือนกันยายนปี 2026 นี้ครับ Apple ยังเผยอีกว่าต้นทุนหน่วยความจำนะครับเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกในไตรมาสมิถุนายนเราคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับในไตรมาสเดือนกันยายนปี 2026 แม้ Apple เองจะสามารถลดผลกระทบได้บางส่วนนะครับจากการที่มีสต็อกชิ้นส่วนอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็ต้นทุนชิ้นส่วนอื่นนะครับที่ไม่ใช่หน่วยความจำเนี่ยลดลงแต่ทีมคุกเองเผยว่าประโยชน์ของสต็อกสินค้าเนี่ยจะลดลงในไตรมาสเดือนกันยายนปี 2026 นี้นะครับขณะที่ราคาหน่วยความจำในตลาดเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็จะส่งผลต่อธุรกิจมากขึ้นในอนาคตด้วยที่พวกยังกล่าวถึงตลาด DRAM นะครับบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ผลิตรายใหญ่เพียงแค่3เจ้าเท่านั้นหากมีผู้ผลิตเพิ่มเติมเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการจัดหาชิ้นส่วนแล้วก็อาจช่วยด้านราคาได้ด้วยไม่ได้ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยเผยว่า Apple กำลังประเมินทุกทางเลือกนะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว Apple มีแผนจะเปิดตัวสินค้าใหม่ในช่วงเดือนกันยายนปี 2026 นี้นะครับคาดว่าจะประกอบไปด้วย iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max รวมถึง iPhone Ultra ด้วยดังนั้นเนี่ยต้องรอดูนะครับว่าราคาจะแพงขึ้นไหมซึ่งผมก็บอกข่าวก่อนหน้านี้แล้วครับว่านักวิเคราะห์หลายเจ้าเนี่ยคิดว่าราคาแพงขึ้นมากๆเพราะว่าต้นทุนชิปสูงแล้วก็ราคาต้นทุนการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยยอดขาย iPhone ในจีนเพิ่มสูงขึ้นนะครับส่วนทางกับภาพรวมตลาดในจีนเนี่ยที่สมาร์ทโฟนขายได้น้อยลงมีรายงานว่ายอดขาย iPhone ในตลาดสำคัญอย่างจีนนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอีกครั้งโดยข้อมูลนี้นะครับอ้างอิงมาจากสถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็การสื่อสารแห่งจีนนะครับหรือว่าย่อมาจาก CAICT นะเผยตัวเลขยอดขายสมาร์ทโฟนประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับพบว่ายอดการขายสมาร์ทโฟนแบรนด์ต่างชาตินะครับรวมถึง iPhone ของ Apple เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 66% เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมเดือนก่อนหน้านะครับ CAICT นะครับเผยว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีการส่งมอบสมาร์ทโฟนแบรนด์ต่างชาติในจีนเนี่ยรวมกันมากถึง 3.28 ล้านเครื่องเลยในขณะที่สมาร์ทโฟนแบรนด์จีนเจ้าบ้านเนี่ยมียอดส่งมอบเพียง 19.15 ล้านเครื่องเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับภาพรวมของตลาดสมาร์ทโฟนในจีนเนี่ยลดลงประมาณสัก 15.3% เมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนปี 2025 นะครับแม้จะไม่สามารถเปรียบเทียบการเติบโตแบบรายเดือนได้นะฮะแต่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่า iPhone แล้วก็สมาร์ทโฟนแบรนด์ต่างชาติกำลังทำผลงานที่ดีขึ้นในจีนนะครับในขณะที่แบรนด์ท้องถิ่นของจีนกำลังเจอปัญหายอดขายที่ลดลงเองจีนเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับมีความสำคัญต่อ Apple เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะหลังจากที่ยอดขาย iPhone ในจีนลดลงอย่างต่อเนื่องมานานหลายปีการที่ Apple สามารถพลิกสถานการณ์นะครับให้กลับมาเติบโตได้อีกครั้งจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสิ่งนี้นะครับก็ยังบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของสหรัฐแล้วก็จีนนะฮะว่ามีความผ่อนคลายมากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ประเด็นเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีที่ไม่ถูกต้องของทรัมป์ได้ผลักดันให้ผู้ใช้ชาวจีนนะครับหันไปใช้สมาร์ทโฟนเจ้าบ้านแบรนด์ท้องถิ่นเองแทน iPhone การที่ iPhone แล้วก็สมาร์ทโฟนแบรนด์ต่างชาตินะครับสามารถขายในจีนได้ดีอีกครั้งเนี่ยสอดคล้องกับรูปแบบที่เราได้เห็นในไตรมาสเดือนมีนาคมปี 2026 นะครับซึ่ง Apple ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการเลยสามารถขาย iPhone ในจีนนะครับได้มูลค่าสูงถึง 2.05 หมื่นล้านดอลลาร์ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ 4,000 ล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับทีมคุกระบุว่าผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะมาจากตัว iPhone 17 ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากจากลูกค้าในจีนแนวโน้ม iPhone ที่ขายดีในจีนเนี่ยอาจจะมีต่อไปนะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่า Apple Intelligence นะครับณวันนี้ยังไม่เปิดใช้ในจีนแต่ก็มีข่าวนะครับว่า Apple จะสามารถเปิดตัว Apple Intelligence ในจีนเนี่ยได้ในเร็วๆนี้รายงานระบุว่ายอดขายรวมของ iPhone ในจีนนะครับเพิ่มขึ้น 38% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าซึ่งเป็นการพลิกกลับที่ชัดเจนนะครับจากยอดขายที่ลดลงต่อเนื่องมานานหลายปีแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขที่สำคัญที่ผลักดันให้ Apple เนี่ยมีมูลค่าตลาดสูงสุดในโลกอีกครั้งมูลค่าตลาดของเขาอยู่ที่5 ล้านล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ส่งผลให้ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยข่าวต่อมาครับ MacBook Neo ดันยอด Mac พุ่ง 13% ส่วนทางตลาด PC ที่ซบเซาตลาด PC ทั่วโลกนะครับหดตัวลง 4% เมื่อเทียบกับรายปีในไตรมาส 2 ปี 2026 ในขณะที่ Lenovo Dell แล้วก็ HP ต่างเจอปัญหานะครับแต่ Apple เป็นเจ้าเดียวนะที่สามารถฝ่ากระแสนี้ไปได้เนื่องจาก MacBook Neo ขายดีนะครับ
Counterpoint Research เผยว่ายอดจัดส่ง PC ทั่วโลกนะครับลดลงเหลือ65ล้านเครื่องในไตรมาส2ของปีนี้นะฮะซึ่งเป็นการสิ้นสุดช่วงเวลาแห่งการเติบโตที่ยาวนานตั้งแต่ไตรมาส1ปี2025อย่างไรก็ตามในขณะที่ตลาด PC โดยรวมเนี่ยกำลังดิ้นรนกันอยู่นะครับมีแค่ Apple แล้วก็ ASUS ที่สามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของทั้ง2บริษัทเลยแล้วก็เนื่องจากปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจที่กดดันทำให้ตัวเลขของ PC เนี่ยไม่ได้ดีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับในงานวิจัยเนี่ยชี้ว่าการหดตัวลง 4% ของยอดจัดส่ง PC ทั่วโลกเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการทำผลงานที่ย่ำแย่นะครับของ Dell, HP แล้วก็ Lenovo โดยทั้ง3บริษัทมียอดจัดส่งลดลงนะครับอยู่ที่ 6% 8% แล้วก็ 2% ตามลำดับซึ่งตรงข้ามกับ Apple นะครับที่มียอดจัดส่ง Mac เนี่ยเพิ่มขึ้นมากถึง 13% ขณะที่ ASUS เนี่ยมียอดเพิ่มขึ้น 4% ที่มีตัวเลขน้อยกว่า Apple เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผลงานของ Apple นะครับน่าจะมาจากความสำเร็จในการเปิดตัว MacBook Neo ราคาที่เข้าถึงได้นะครับกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อโน้ตบุ๊กที่เน้นความคุ้มค่าแม้ Apple เนี่ยจะขึ้นราคาทีหลังแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยยังขายดีอยู่นะครับการหดตัวของตลาด PC เนี่ยเกิดขึ้นเกือบกับทุกแบรนด์นะครับส่วนหนึ่งมาจากต้นทุนชิ้นส่วนการประกอบ PC ที่เพิ่มขึ้นโดยผู้ผลิตคอมพิวเตอร์พบว่าราคาหน่วยความจำราคาความจุเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับตลอดปี2026นี้แล้วก็เกือบทุกรายได้ผลักภาระไปยังลูกค้านะครับโดยการขึ้นราคาสินค้าราคา PC แล้วก็โน้ตบุ๊กที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ความสนใจในการซื้อเครื่องใหม่เนี่ยลดลงซึ่ง Apple เองก็ไม่รอดพ้นนะครับโดยมีการปรับขึ้นราคา Mac หลายรุ่นในไลน์อัพนะอย่างเช่น MacBook Neo นะครับที่เปิดตัวมาในราคาอยู่ที่ 19,900 บาทตอนนี้ก็ได้ปรับขึ้นราคาแล้วนะครับเป็นราคาอยู่ที่ 24,900 บาทนอกจากนี้ Apple ก็ยังเตือนนะฮะว่าอาจจะมีการปรับขึ้นราคาสินค้าในอนาคตอีกหากแบกรับต้นทุนภาระต้นทุนชิปแล้วก็ชิ้นส่วนรวมถึงโดยคำจำไม่ไหวข่าวต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าสั้นๆแล้วกันมันเป็นข่าวเดิมที่ถูกกลับนำมาพูดถึงอีกรอบหนึ่งมันมีรายงานบอกว่า iPad mini รุ่นใหม่นะครับอาจเป็น iPad รุ่นแรกที่กันน้ำได้เตรียมเปิดตัวในเดือนตุลาคมปี2026นี้มาร์ค เกอร์เมนเคยรายงานไว้ก่อนหน้านี้นะครับบอกว่า Apple กำลังพัฒนาตัวเครื่อง iPad mini รูปแบบใหม่ซึ่งจะสามารถป้องกันน้ำได้นะฮะเหมือนกับ iPhone เลยทำให้ iPad mini สามารถใช้งานได้ทั่วไปนะครับในพื้นที่ที่มีความชื้นหรือว่าในพื้นที่ที่มีโอกาสโดนน้ำนะอย่างเช่นห้องน้ำหรือบริเวณสระว่ายน้ำปัจจุบัน iPad ทุกรุ่นเนี่ยยังไม่มีมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ Apple ไม่ได้ระบุว่า iPad รุ่นที่วางจำหน่ายอยู่สามารถสัมผัสกับน้ำได้อย่างปลอดภัยเพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันน้ำนะครับมันมีรายงานบอกว่า Apple ได้ออกแบบระบบลำโพงแบบใหม่นะครับที่จะใช้แรงสั่นสะเทือนซึ่งจะช่วยลดความจำเป็นในการเจาะรูลำโพงแบบดั้งเดิมนะครับระบบดังกล่าวนะครับจะปล่อยเสียงผ่านพื้นผิวเรียบบนตัวเครื่องโดยทำให้บางส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องเนี่ยทำหน้าที่คล้ายแผ่นโลหะไดอะเฟรมของตัวลำโพงนะครับวิธีนี้จะช่วยลดหนึ่งในช่องทางหลักที่น้ำแล้วก็ฝุ่นที่สามารถเข้าสู่ภายในตัวเครื่องได้แนวทางดังกล่าวนะครับแตกต่างจากวิธีที่ Apple ใช้กับ iPhone นะครับโดยตัว iPhone นะครับจะใช้กาวแล้วก็ตัวปะเกนเพื่อปิดผนึกช่องลำโพงรวมถึงจุดอื่นๆที่น้ำอาจซึมเข้าสู่ตัวเครื่องได้อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีข้อมูลระบุว่า iPad mini รุ่นใหม่จะได้รับมาตรฐาน IP ระดับใดโดย iPhone รุ่นทั่วไปที่เราเห็นกันนะครับจะได้รับมาตรฐาน IP68 สามารถทนต่อการจุ่มน้ำที่ความลึกสูงสุด6เมตรเป็นเวลานานสูงสุด30นาทีสำหรับการเปิดตัวของ iPad mini รุ่นใหม่นะครับมาร์ค เกอร์เมนเคยรายงานบอกว่า Apple มีแผนจะเปิดตัว iPad mini รุ่นใหม่ในเดือนตุลาคมปี2026นี้นอกจากการทนน้ำทนฝุ่นได้ดีขึ้นแล้วนะครับรายงานบอกว่า iPad mini ตัวใหม่จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ด้วยจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปรอดูกันนะครับข่าวต่อมาครับ Apple เตรียมเปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะเน้นความเป็นส่วนตัวในงานWWDC ปี2027ครับมาร์ค เกอร์เมนรายงานข้อมูลว่า Apple วางแผนที่จะเปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะรุ่นแรกในงาน WWDC ปี2027เดือนมิถุนายนปีหน้านะครับโดยเน้นเรื่องความส่วนตัวเป็นหลักสำหรับแว่นตาตัวนี้นะครับ Apple กำลังพัฒนาต้นแบบที่เน้นเรื่องฟีเจอร์ความเป็นส่วนตัวด้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เป็นจำนวนมากซึ่งไม่มีในผลิตภัณฑ์ณปัจจุบันเลยนะครับโดยมาร์ค เกอร์เมนไม่ได้ระบุฟีเจอร์เฉพาะเจาะจงนะครับแต่ตั้งข้อสังเกตว่าการตลาดของ Apple จะเน้นเรื่องมาตรฐานความเป็นส่วนตัวของแว่นตารุ่นนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Meta Ray-Ban ในยุคที่หลายคนกังวลเรื่องการถูกแอบบันทึกภาพด้วยแว่นตาที่มีกล้องมาร์ค เกอร์เมนเนี่ยเผยว่า Apple ได้พิจารณาการออกแบบแว่นตาอัจฉริยะนะฮะให้มีกล้องเพื่อช่วยในด้านฟีเจอร์ AI มากกว่าแต่ไม่มีความสามารถในการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอและที่จริงแล้วเนี่ย Apple ถึงขั้นพัฒนาต้นแบบนะครับแว่นตาที่ไม่มีระบบกล้องขึ้นมาด้วยซ้ำสำหรับแนวทางการป้องกันความเป็นส่วนตัวนะครับผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือแว่นตาของ Apple เนี่ยจะมีกล้องนะครับแต่จะมาพร้อมกับการปกป้องความเป็นส่วนตัวที่ Apple เน้นย้ำเสมอนะเช่นเดียวกับ Meta Ray-Ban นะครับแว่นตาของ Apple เนี่ยจะยังคงมีไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพงสำหรับฟังเพลงสามารถรับโทรศัพท์ได้แล้วก็รับการแจ้งเตือนผ่าน Siri ได้ด้วยรายงานเผยว่า Apple ตั้งใจจะเปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะตัวนี้นะครับในงาน WWDC ปี2027ในเดือนมิถุนายนปี2027แล้วก็จะเปิดตัวแล้วก็เปิดขายอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีเดียวกันนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยรอดูกันปลายปีหน้านะครับมีข่าวลือบอกว่า Apple เตรียมเปิดตัว Apple Home Hub ในเดือนตุลาคมปี2026นี้หรือไม่ก็ช่วงต้นปีหน้านะครับมาร์ค เกอร์เมนนะครับเผยว่า Apple เตรียมเปิดตัว Smart Home Hub รุ่นใหม่นะครับในระหว่างเดือนตุลาคมปี2026นี้หรือไม่ก็ช่วงต้นปีหน้าโดย Siri AI จะเป็นฟีเจอร์หลักของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่ถูกออกแบบมาให้สามารถวางไว้ในห้องต่างๆทั่วบ้านได้อย่างเช่นห้องครัวห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนรายงานระบุว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะมีทั้งแบบวางบนโต๊ะแล้วก็สามารถติดบนผนังได้ด้วย
ซึ่งรายงานเผยว่า Apple เชื่อว่าลูกค้าหลายรายจะซื้อมากกว่า1เครื่องนะครับเพื่อมาใช้งานในหลายๆห้อง Home Hub ของ Apple ตัวนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างลำโพง HomePod นะครับแล้วก็หน้าจอแสดงผลของ iPad ขนาด 7 นิ้วโดยทำงานบนระบบปฏิบัติการตัวใหม่นะครับที่พัฒนาต่อยอดมาจาก tvOS ของ Apple TV โดยหน้าจอการใช้งานนะครับจะผสมผสานระหว่าง tvOS watchOS แล้วก็ iOS ด้วยมีทั้งกริดของไอคอนนะฮะวิดเจ็ตแอปพลิเคชันรวมถึงหน้าปัดนาฬิกาที่สามารถปรับแต่งได้นอกจากนั้น Home Hub ตัวนี้นะครับจะยังมีระบบจดจำใบหน้าที่ติดตั้งมาในตัวด้วยนะทำให้สามารถระบุได้ว่าใครกำลังมองหน้าจออยู่แล้วก็สามารถแสดงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้คนนั้นได้นะครับเมื่อผู้ใช้เดินเข้าใกล้หรือว่าออกห่างจากอุปกรณ์เนี่ยรายงานเผยว่าขนาดองค์ประกอบของหน้าจอในอินเทอร์เฟซจะปรับเปลี่ยนตามระยะห่างโดยอัตโนมัติด้วยนะครับ Home Hub ยังอาจมีฟีเจอร์อื่นๆนะครับอย่างเช่นการโทร FaceTime วิดีโอคอลการตรวจสอบความปลอดภัยในบ้านการจัดการอุปกรณ์เสริม HomeKitแกลเลอรี่รูปภาพปฏิทินการเล่นเพลงแล้วก็ระบบอินเตอร์คอมสำหรับบ้านที่มีอุปกรณ์ Apple Home หลายเครื่องนะครับรายงานยังระบุเพิ่มเติมนะครับว่า Apple กำลังพัฒนากล้องรักษาความปลอดภัยในบ้านแบบขั้นสูงเลยเพื่อนำมาแข่งขันนะครับกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Ring ของ Amazon ด้วยส่วนการเปิดตัวจะเป็นอย่างไรมาจริงหรือเปล่ารอดูกันปลายปีนี้นะครับมีข่าวลือบอกว่า Apple TV แล้วก็ HomePod mini รุ่นใหม่นะครับจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2026 นี้มาร์ค เกอร์เบนอีกแล้วนะฮะรายงานข้อมูลบอกว่า Apple TV แล้วก็ HomePod mini รุ่นใหม่เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวเร็วๆนี้ซึ่งอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนหรือไม่ก็ตุลาคมปี 2026 นี้นะครับรายงานระบุว่าอุปกรณ์ทั้ง2รุ่นนะครับจะได้รับการอัปเกรดชิปประมวลผลใหม่ให้เร็วขึ้นเพื่อให้รองรับการทำงานของ Siri AI มาดู Apple TV ตัวใหม่กันก่อนนะครับมีข่าวลือบอกว่าตัวเครื่องจะใช้ชิป A17 Pro นะครับซึ่งเป็นชิปเก่าที่สุดที่รองรับ Apple Intelligence แล้วก็นอกจากนั้นนะครับจะมาพร้อมกับชิป N1 รองรับ Wi-Fi 7 แล้วก็ Bluetooth 6และด้านดีไซน์มาร์ค เกอร์เบนบอกว่าตัว Apple TV ตัวใหม่จะยังคงใช้ดีไซน์เดิมนะครับแต่ว่าอาจจะมาพร้อมกับ Siri Remote รุ่นอัปเดตด้วยนะต่อมาดู HomePod mini นะครับรายงานเผยว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับชิป S9 นะครับที่ใช้ในตัว Apple Watch หรือว่ารุ่นที่ใหม่กว่านอกจากนั้นตัวเครื่องก็มีข่าวลือบอกว่าจะมาพร้อมกับชิป N1 คุณภาพเสียงดีขึ้นใช้ชิป Ultra Wideband รุ่นใหม่นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวเลือกสีใหม่เป็นสีแดงให้เลือกด้วย Apple TV 4K รุ่นปัจจุบันนะครับเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2022 แล้วก็ถือว่านานมากๆเลยส่วน HomePod mini นะครับก็เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2020 แล้วอันนี้ก็นานกว่าซึ่งถือว่านานมากๆนะครับสำหรับการรอรุ่นใหม่โดยข่าวลือเกี่ยวกับทั้ง2รุ่นเนี่ยมีมานานแล้วครับว่าจะเปิดตัวหลายรอบแล้วแต่ว่าถูกเลื่อนออกไปนะครับเนื่องจาก Siri AI เนี่ยยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้พร้อมแล้ว Apple TV 4K รวมถึง HomePod mini นะครับเป็น2ผลิตภัณฑ์ที่มีการขึ้นราคาก่อนหน้านี้นั่นเท่ากับว่าถ้ารุ่นใหม่เปิดตัวราคาเนี่ยก็จะสูงเช่นกันอาจจะเท่ากับรุ่นปัจจุบันนะครับหรือว่าแพงกว่าก็ต้องรอดูกันนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าว Apple นะครับประจำสัปดาห์วันที่1สิงหาคมปี 2569มีข่าวให้ติดตามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ iPhonemod.net รวมถึง Facebook iMod ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMod ของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นiModขอลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ